สวัสดีค่ะใครๆเข้าครัววันนี้นะคะจุ๊บได้เอาตัวเค้กผลไม้มาฝากเพื่อนๆค่ะตัวนี้นะคะจะตัดออกเป็นประมาณ 2-3 ชั้นค่ะเพื่อที่ว่าสามารถตกแต่งนะคะเป็นเค้กวันเกิดได้ด้วยค่ะแล้วก็ผลไม้ที่จุ๊บใช้นะคะก็จะเป็นตระกูลเบอร์รี่ค่ะรสชาติอร่อยหวานอมเปรี้ยวตัดกับตัวเค้กเลยค่ะยังไงอย่ารอช้าเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะส่วนผสมของเมนูเค้กเบอร์รี่ฟรุตตี้มีดังนี้ค่ะไข่ไก่แป้งเค้กน้ำตาลทรายครีมสดน้ำตาลทรายน้ำมันน้ำเปล่าผงฟูเกลือผลไม้เบอร์รี่ตามใจชอบจุ๊บใช้เป็นกีวีสตรอเบอรี่และบลูเบอรี่ค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำตัวฟรุตตี้เบอร์รี่เค้กกันเลยค่ะส่วนผสมวันนี้นะคะที่จุ๊บใช้สำหรับเนื้อเค้กค่ะก็จะเป็นเค้กชิฟฟ่อนค่ะก็จะมีความนุ่มนะคะแล้วก็กินแล้วละลายในปากเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มตีกันเลยค่ะอันดับแรกใส่ไข่ไก่ค่ะอันนี้จุ๊บแยกไว้เป็นไข่แดงอย่างเดียวนะคะ8ฟองตีรวมกับน้ำตาลทรายค่ะให้ขึ้นฟูเลยนี่ค่ะใช้สปีดสูงสุดเลยค่ะให้ขึ้นฟูเป็นสีขาวเลยนะคะโอเคค่ะตัวเนื้อเค้กอันนี้นะคะก็เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็ขึ้นฟูเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปจุ๊บก็จะผสมของแห้งให้เข้ากันค่ะก็จะมีแป้งที่จุ๊บได้ร่อนไว้แล้วแล้วก็เกลือตามด้วยผงฟูค่ะเสร็จแล้วเราก็คนเลยให้เข้ากันกับของเหลวค่ะก็จะเป็นน้ำมันผสมกับน้ำเสร็จแล้วเราจะใส่2อย่างนี้ค่ะสลับกันลงในนี้แบ่งใส่ประมาณ2ครั้งค่ะเริ่มจากแป้งก่อนแล้วก็ตามด้วยน้ำค่ะแล้วก็ตีเขาด้วยสปีดเบาค่ะแล้วก็ส่วนสุดท้ายค่ะก็เทใส่ให้หมดเลยส่วนผสมอันนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วก็เข้ากันแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปจุ๊บก็จะไปตีมือแรงค่ะแล้วเดี๋ยวจะเอามาโฟกับตัวนี้ค่ะค่ะขั้นตอนนี้นะคะจุ๊บก็จะมาตีมือแรงค่ะสำหรับตัวฟรุตตี้เบอร์รี่เค้กค่ะจุ๊บใส่ไข่ขาวลงไปในโบว์แล้วนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายใส่ให้หมดเลยค่ะแล้วก็ตีเขาให้เข้ากันด้วยสปีดสูงจุ๊บจะตีจนยอดมันเป็นไม่แข็งมากอะค่ะประมาณฟูกลางๆจุ๊บก็ตีนะคะให้ยอดค่ะขึ้นฟูประมาณนี้มันก็เวลาเรายกจากตะกร้อขึ้นนะคะก็คือปลายเขาก็จะหักมานิดนึงถ้าแข็งไปอะค่ะมันก็จะไม่หักเลยจุ๊บก็จะตีให้มันเป็นยอดขึ้นฟูแบบนี้ค่ะปานกลางเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวไข่ขาวหรือเมอแรงอันนี้ค่ะไปตะล่อมคู่กับตัวเนื้อเค้กที่เราได้ตีไว้โอเคค่ะเดี๋ยวจุ๊บก็จะแบ่งตัวเมอแรงใส่เป็นประมาณ3ส่วนนะคะนี่ก็จุ๊บจะใช้เป็นตะกร้อค่ะเพราะจุ๊บถนัดแต่ถ้าสมมติเพื่อนๆไม่ถนัดใช้เป็นไม้พายได้ค่ะแล้วก็รีบคนเขา
ค่ะจุ๊บก็ได้ตะล่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจุ๊บก็จะเอาตัวนี้ค่ะไปใส่แม่พิมพ์ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะจุ๊บก็จะใส่เป็น2อันนะคะเพื่อที่ว่าเราไปอบอะค่ะมันก็จะได้อบแค่ในเวลาแป๊บเดียวถ้าเราอบอันเดียวแล้วเอามาหั่นครึ่งอะค่ะมันจะใช้เวลานานค่อยๆเทลงไปนะคะโอเคค่ะก็เท่ากันแล้วนะคะเดี๋ยวจุ๊บจะเอาเข้าอบค่ะอยู่ที่ประมาณ15นาทีไฟบนล่างพัดลมเลยค่ะที่อุณหภูมิ180องศาค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาตกแต่งกันค่ะเดี๋ยวขั้นตอนนี้จุ๊บก็จะมาตีวิปปิ้งครีมนะคะจุ๊บใช้เป็นครีมสดค่ะสำหรับตกแต่งตัวฟรุตตี้เค้กเบอร์รี่ของเราค่ะก็เดี๋ยวตีครีมใส่หมดเลยใส่ในโถอันนี้ค่ะตีด้วยสปีดสูงสุดนะคะให้ตั้งยอดแข็งเลยค่ะจุ๊บก็ตีวิปครีมนะคะขึ้นฟูเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำตัวนี้ค่ะไปตกแต่งกับเค้กของเราค่ะค่ะเดี๋ยวจุ๊บจะมาลงมือตกแต่งตัวฟรุตตี้เบอร์รี่เค้กกันเลยค่ะอันนี้ก็ได้พักตรงตะแกรงเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวจุ๊บก็จะตัดเศษข้างหน้ามันออกก่อนค่ะเสร็จแล้วจุ๊บก็จะเริ่มใส่ครีมเลยค่ะใส่ไส้แล้วก็ใส่ครีมแต่ว่าเดี๋ยวจุ๊บจะมีถาดนี่ค่ะจุ๊บก็จะใส่ถาดตัวนี้แล้วก็ตามด้วยเค้กที่จุ๊บตัดหน้าเรียบร้อยแล้วแล้วก็เทวิปปิ้งครีมลงไปเลยค่ะก็เทตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะถ้าเพื่อนๆชอบครีมเยอะก็ใส่เยอะได้เลยนี่ค่ะแล้วจุ๊บก็จะตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่เลยแล้วก็ตามด้วยกีวีค่ะแล้วก็เบอร์รี่ค่ะเสร็จแล้วก็โปะด้วยชั้นที่2เลยค่ะโอเคค่ะและอันนี้จุ๊บก็จะตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่นะคะข้างบนเหมือนกันโอเคค่ะจุ๊กก็ได้ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็พร้อมจัดเสิร์ฟแล้วก็พร้อมรับประทานได้เลยค่ะถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเบอร์รี่ตัวไหนนะคะก็สามารถเปลี่ยนเป็นผลไม้ตัวอื่นนะคะที่เพื่อนๆชอบได้เนาะสำหรับวิธีทำและอัตราส่วนค่ะเข้าไปดูได้เลยค่ะที่เว็บไซต์ fruittravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้จุ๊บขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย